ผมแพ้นะครับดิวิชั่น2เยาวชนสนาม72สิงห์ลูกเหล็ก1พบกับสันติเททีอาร์อยากได้เขาเล่นธรรมดาเขาเล่นระยะนี้เป็นเรื่องปกติแต่ละคนเก่า